หมูหันกำลังอยากกินข้าวกับพ่อนะคะ พ่อกินยังคะข้าวเหนียวข้าวกับหมูย่างโอ้ข้าวเหนียวหมูย่างโอ้ยแต่พ่อมันอยากนิ่งหรือยังหมูหันกับหมูสับดูหน้ามัน รอคอยนะดีมากหมูสับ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 มันเล็กอยู่มันทนไม่ไหวหมูหันหมูหันกับทนไม่ไหวสับลูกวิ่งไปกินไกลๆกินเสร็จวิ่งกลับมาใบเข่าให้พอปัดลูกปกติหมาพวกนี้มันบ่กินข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวซื้อมันจะบ่กินนะคะแต่อันมื้อนี้มันมีข้าวเหนียวกับหมูย่างมันกินอยู่อย่าทำแน่นนะเด้อข้าวเหนียวน่ะมันสิติดคอมันเด้คอมันแบบใช่มันจะติดฟันมันนะดูสิมันเคี้ยวไม่ได้ดันพอข้าวเหนียวสับลูกเอาดูตัวนู้นถ้าได้ต้องเอาไปกินไกลๆกลัวหมูหันงับมันนะหมูหันชอบวางอับหน้าใส่มันสะดบดอกพอไม่ได้กินแน่เลยดีมากนั่นแหละกินข้าวเหนียวแน่น่ะมันไม่กินข้าวเหนียวน่ะถ้ามันเรื่องหมูสับเนี่ยกินเบิดเลยหมูหันมันมีเอาลูกตามไป หมูสับ ถ้าได้ต้องวิ่งไปกินข้างหลัง คุณละซี่หาข้ามก็พอกันยิ้มแล้วกลับเยอะๆก็ได้วิ่งกลับมาแล้วหมูหันหมูสับดูหน้ามันใกล้ๆเดี๋ยวลูกเดี๋ยวหมูหันก่อนหันลูกสับรอคิ้วสับนั่งก่อนลูกแสบหลายเริ่มบ่รอคิ้วแล้วนะคะบายให้พอปันว่าลูกก็ยังบ่ได้บายให้ปานี่เด้อเจ้านะบายให้ตามหามันไปแล้ว หมูสับมันจะไม่กินตรงแบบตรงหน้านะคะมันยานหมูหันกินน้ำกินอย่างเร็วเลยหมูสับเร็วแท้นั่งก่อนลูกหันไปหมูหันมันกินข้าวเหนียวบ่ใครเป็นนะมันหยำบ่ใครได้สับลูกไว้คุณมาเร็วแท้มันไม่เคี้ยวเลยได้นะมันกลืนเลยได้นะหมูสับนะสรุปแล้วปั้นนี่โอ้ยคนบ่ได้กินเลย แม่ห่วงเลยปั้นกระดูกหมูเมื่อเช้าก็ย่างให้ต้องแบบคนละแบบชิ้นบ่เริ่มยังจะมาหยาดคนอีกเอามาไว้แท้อยู่กับพ่อเฉยๆนะคะได้กินกันอยู่กับแม่นี่บ่มีทาง แม่บ่ให้มันกินน้ำเด้ลูกคุณน่ะเขาจี้ถ้าใครของแม่ใกล้จะสุกแล้วแม่ก็จะกินผู้เดียวคือกันอันนี้ใกล้หมดแล้วหมดแล้วพอแล้วซับแบ่งกันลูกไปหันเวลาบัดเทนพ่อไปล้างมือมาพริกข้าวจีหมดแล้วไปไหนก็ไปจบหมดแล้วจีเป็นเด่นแม่เหลืองอุยหุยเขาจีเหลืองเว้ยหมูสับไม่เอาเด้อหมูหันด้วยพอแล้วเด้อหายมาบ่อยากให้ไม้กินน้ำค่ะขจีท่าไข่นี่สวยมากเลยหอมอันนี้จะเป็นเมนูสุดติ้นย่ำหนาวแล้วจ้ะเลยบรรยากาศขนาดกินขจีท่าไข่นี่อันนั้นแบนๆของคุณนก
หมูหันมันอยากกินเนื้อย่างกระเพาะมันอีกนั่น